อนนี้เขาเรียกว่ามันเป็นโอกาสทองหรือมันเกิดจากอะไรคะราคาทองคำทะลุบาทละ 40,000 แล้วเนี่ยค่ะครับต้องบอกว่าปีนี้นะครับราคาทองคำร้อนแรงมากๆแล้วก็นักลงทุนเนี่ยโดยส่วนใหญ่ยังมองว่าเทรนด์ของทองคำในระยะยาวยังคงเป็นขาขึ้นนะครับปัจจัยหลักๆเลยครับมาจากแนวโน้มที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับทั้งนี้เนี่ยการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในเดือนมีนาคมบ่งชี้ชัดเจนครับทั้งถ้อยแถลงของประธานเฟดแล้วก็รายงานในรูปแบบเปเปอร์ที่เราเรียกกันว่า Economic Projection นะครับบอกว่าปีนี้เนี่ยธนาคารกลางสหรัฐจะลดดอกเบี้ยลง3ครั้งแล้วก็ครั้งละ25 Basis Point ไม่ได้ลดปีนี้ปีเดียวนะครับจะลดในส่วนของปีหน้าอีก3ครั้งอีก75 Basis Point แล้วก็ปีถัดไปก็คือปีนู้นเลยอีก75 Basis Point ดังนั้นเนี่ยเทรนดอกเบี้ยที่เป็นเทรนขาลงครับปีนี้ปีหน้าแล้วก็ปีนู้นนะครับทำให้นักลงทุนมองครับว่าสินทรัพย์อย่างเช่นทองคำเนี่ยน่าจะได้รับอานิสงส์จากดอกเบี้ยที่เป็นเทรนขาลงก็น่าจะเห็นการค่อยๆปรับตัวขึ้นต่อของตัวทองคำได้นะครับภาพดังกล่าวเนี่ยทำให้หลายคนมองว่าดอลลาร์ซึ่งเป็นสกุลเงินกลางของโลกแล้วก็เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับน่าจะมีภาพของการปรับตัวลงสอดคล้องกับทิศทางดอกเบี้ยที่เป็นขาลงครับดอลลาร์กับทองคำเนี่ยสวนกันนะครับพอดอลลาร์ลงทองก็จะปรับตัวขึ้นคือหมายถึงว่าถ้าดอลลาร์แข็งตัวราคาทองจะขึ้นหรือว่าลงคะถ้าดอลลาร์แข็งค่าหรือดอลลาร์ปรับตัวขึ้นทองคำจะปรับตัวลงครับแต่กลายเป็นว่าณตอนนี้จริงๆดอลลาร์ค่อนข้างแข็งนะคะคุณวรุษแต่ทำไมราคาทองมันขึ้นล่ะครับจริงๆเนี่ยภาพของดอลลาร์ถ้าดูในระยะยาวหรือในระยะกลางจริงๆเนี่ยเราพบว่าดอลลาร์สหรัฐถ้าเป็นเทียบกับสกุลเงินหลักๆหรือตะกร้าเงินนะครับมีเทรนหรือมีภาพของการปรับฐานและเป็นการอ่อนค่าซะโดยส่วนใหญ่ครับแล้วก็นักลงทุนเนี่ยยังมองนะครับว่าภาพของดอลลาร์ในอนาคตเนี่ยกำลังเกิดภาพของดอลลาร์ดิไรเซชันหรือการด้อยค่าของเงินสกุลดอลลาร์ในอนาคตครับนักลงทุนมองจากประเด็นเกี่ยวกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐที่กำลังจะเกิดขึ้นในปลายปีนะครับแล้วก็สถานะทางการคลังในฝั่งสหรัฐที่มีแนวโน้มสถานะทางการคลังที่ค่อนข้างย่ำแย่ครับสถานะทางการคลังเนี่ยก็คือรัฐบาลของสหรัฐนะครับใช้จ่ายเกินตัวก็คือมีรายจ่ายมากกว่ารายได้เก็บภาษีได้ค่อนข้างน้อยดังนั้นเนี่ยสหรัฐมีปัญหาครับเกี่ยวกับตัวหนี้สาธารณะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับการขอวงเงินในบัตรเครดิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสถานะทางการคลังมีสถานะที่ค่อนข้างย่ำแย่ครับประกอบกับปลายปีนี้จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีด้วยนะครับก็เลยทำให้นักลงทุนมองครับว่าการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลที่จะมีแนวโน้มหรือมีทิศทางที่มีความผันผวนหรืออาจจะไม่ได้ส่งผลดีต่อภาพของเศรษฐกิจของสหรัฐในอนาคตส่งผลดีต่อทิศทางสถานะทางการคลังในอนาคตเนี่ยทำให้หลายคนมองว่าถ้าจะถือครองดอลลาร์เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับไม่ควรจะถือและบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆครับก็เลยลดการถือครองดอลลาร์ในระยะยาวลงเทรนหรือโมเมนตัมของดอลลาร์ในอนาคตเนี่ยก็เป็นลักษณะของการปรับตัวลงประกอบกับเทรนดอกเบี้ยใช่ไหมครับที่เป็นเทรนขาลงก็จะกดให้ดอลลาร์มีแนวโน้มหรือโมเมนตัมปรับตัวลงในระยะถัดๆไปคนที่เขาถือตราสารที่เป็นตราสารหนี้นะครับหรือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็จะเริ่มให้ภาพของอัตราดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนในตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยที่มีสัญญาณของการลดลงไปเรื่อยๆตามแนวโน้มของอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐครับพอนักลงทุนมองเห็นภาพในลักษณะดังกล่าวในอนาคตครับก็เลยลดการถือครองดอลลาร์ลงไม่ใช่เฉพาะนักลงทุนนะครับก็จะเป็นบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆด้วยเขาก็จะลดการถือครองดอลลาร์สหรัฐลงครับอันนี้จะสัมพันธ์กับข่าวที่จีนนะคะมีการถือครองทองคำมากขึ้นนะคะอย่างเช่นธนาคารกลางของประเทศจีนเนี่ยมีการตุนทองคำเดือนมีนาคมเนี่ยสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์อันนี้เกี่ยวข้องกันด้วยไหมคะเกี่ยวข้องครับเป็นภาพหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงแรงซื้อนะครับของธนาคารกลางของทางฝั่งจีนที่ยังคงถือครองทองคำเพิ่มอย่างต่อเนื่องเราจะเห็นนะครับว่าราคาทองคำเนี่ยขยับและปรับตัวขึ้นมาอยู่ในระดับสูงมากๆแล้วแต่ก็ยังมีบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆเนี่ยกลับเข้ามาถือครองทองคำหรือเป็นลักษณะของผู้ซื้อสุทธินะครับดังนั้นเนี่ยสะท้อนให้เห็นครับว่าธนาคารกลางของหลายๆประเทศรวมทั้งจีนด้วยนะครับยังเพิ่มทุนสำรองในรูปแบบของทองคำเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศครับถ้าเราไปมองเหตุผลลึกๆลงไปจริงๆเนี่ย
ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศ ถ้าจำกันได้เนี่ยสหรัฐกับจีนนะครับ ค่ะ มีการทำสงครามการค้ากันสหรัฐกับรัสเซียก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับหลังจากรัสเซียเนี่ยไปโจมตียูเครนดังนั้นเนี่ยมาตรการการคว่ำบาตรทางการค้า มาตรการการคว่ำบาตรทางการเงินต่างๆ เริ่มส่งผลต่อการถือครองดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินที่เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศ เริ่มส่งผลกระทบต่อตราสารที่เป็นออกโดยพันธบัตรรัฐบาลของรัฐบาลต่างๆ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศใช่ไหมครับพันธบัตรรัฐบาลที่มีการออกแล้วเอาพันธบัตรตัวนั้นเนี่ยไปเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศ ถูกคว่ำบาตรหรือเกิดภาวะสงครามขึ้นจริงๆพันธบัตรพวกนั้นเนี่ยจะไม่มีค่าเลยครับก็จะถือว่าเป็นการถือกระดาษเปล่าๆเลยแต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศในลักษณะของการคว่ำบาตรทางการค้าหรือการทำสงครามกันจริงๆหรือเป็นการยึดทรัพย์ในลักษณะของรัสเซียกับยูเครนที่มีการโจมตีกันสหรัฐอยากจะยึดทรัพย์รัสเซียก็อาจจะเป็นลักษณะของการคว่ำบาตรหรือเป็นลักษณะของการยึดทรัพย์ของรัสเซียในรูปแบบของการเอาทรัพย์สินเนี่ยไปฝากเอาไว้ที่ประเทศต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆครับก็เลยมองว่าความขัดแย้งระหว่างประเทศเนี่ยที่มันมีแนวโน้มยืดเยื้อยาวนานแล้วก็รุนแรงมากขึ้นทำให้เขาเนี่ยหันกลับเข้ามาถือครองทองคำเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับก็เลยเป็นปัจจัยหลักๆเลยที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้นในระยะถัดๆไปนะครับต้องบอกว่าภาพในลักษณะดังกล่าวเนี่ยส่งผลบวกกับทองคำในระยะยาวค่อนข้างมากเพราะว่าธนาคารกลางต่างๆส่วนใหญ่นะครับจะเป็นผู้ซื้ออย่างเดียวไม่ใช่ผู้ขายดังนั้นเนี่ยแรงซื้อจากธนาคารกลางในหลายๆประเทศรวมทั้งธนาคารกลางจีนนะครับก็เลยเป็นภาพหนึ่งครับที่ทำให้นักลงทุนเชื่อมั่นว่าขนาดธนาคารกลางยังซื้อเลยราคาแพงก็ยังซื้ออีกดังนั้นเนี่ยเราเป็นกองทุนเราเป็นเฮดฟันเราเป็นประชาชนเราเป็นนักลงทุนทั่วไปเนี่ยจะไม่กล้าซื้อได้ยังไงระดับธนาคารกลางระหว่างประเทศธนาคารกลางจีนเนี่ยยังซื้อดังนั้นเนี่ยภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยยังคงทำให้มีแรงซื้อทองคำกลับเข้ามาณปัจจุบันครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยต่างๆที่คุณวรุษฉายให้เราเห็นว่าสาเหตุที่ราคาทองคำมันปรับตัวพุ่งแรงนะคะแล้วก็ทำเอาall time high ทะลุ 40,000 บาทต่อบาททองคำเรียบร้อยมันก็มีทั้งเรื่องของเฟดนะคะที่มีข่าวว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยแต่ยังไม่ลดสักทีนะสมมติถ้าเฟดลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยราคาทองจะขึ้นหรือว่าจะลงอีกคะครับถ้าเฟดประกาศลดดอกเบี้ยนะครับตามที่เคยส่งสัญญาณเอาไว้ตลาดคาดการว่าการประชุมเฟดในเดือนมิถุนายนนะครับจะมีการปรับลดดอกเบี้ยลงครั้งแรกแล้วก็ถัดต่อจากนี้ไปเนี่ยจะลดลง3ครั้งอาจจะเป็นการประชุมครั้งเว้นครั้งนะครับก็จะมีการลดดอกเบี้ยลงครั้งละ25 เบสิสพอยต์ถ้าเป็นไปตามที่มีการส่งสัญญาณไว้จริงเรามองว่าทองคำอาจจะขยับและปรับตัวขึ้นได้อีกเล็กน้อยแต่ก็ไม่มากนักเพราะว่าตลาดเนี่ยซึมซับหรือรับปัจจัยบวกดังกล่าวไปแล้วครับค่ะก็คือโอเคจับตาเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยตามที่มีข่าวออกมาใหม่นะคะมิถุนายนท่านผู้ชมจับตาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่คุณวรุษฉายภาพให้เห็นก็คือเรื่องของค่าเงินของสหรัฐที่ตอนนี้มันแข็งค่าขึ้นด้วยใช่ไหมคะณปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าเทรนด์ดอลลาร์น่าจะมีสัญญาณของการอ่อนค่าลงหรือมีการลดค่าลงครับดังนั้นเนี่ยถ้าเทรนด์หรือโมเมนตัมของดอลลาร์เนี่ยยังด้อยค่าหรือยังมีโอกาสปรับตัวลงอยู่พอดอลลาร์ลงเนี่ยทองคำก็จะปรับตัวขึ้นส่วนทางกับเศรษฐกิจส่วนทางกับสถานะทางการคลังของสหรัฐที่ย่ำแย่นะครับยิ่งสถานการณ์เศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐแย่มากเท่าไหร่เราก็มองว่าทองคำเนี่ยจะขึ้นมากเท่านั้นความผันผวนหรือความวุ่นวายทางการเมืองในฝั่งสหรัฐในอนาคตนะครับมีความสับสนวุ่นวายมากเท่าไหร่ดอลลาร์ก็จะอ่อนค่าหรือดรอปตัวลงมากเท่านั้นทองคำก็จะยิ่งได้รับแรงหนุนจากประเด็นดังกล่าวครับแล้วก็เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกสงครามในต่างประเทศที่มันยังคงคุกรุ่นอยู่แล้วก็ที่ต้องจับตาเรื่องของอิหร่านจะบุกอิสราเอลหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดเป็นสงครามใหญ่เนี่ยก็จะดันให้ราคาทองคำพุ่งขึ้นไปอีกครับใช่เลยครับถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปประมาณสักมีนาคมนะคะมีนาคมจนจบเดือนเนี่ยราคาทองคำในบ้านเราเนี่ยปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 5-6,000 บาทราคาตรงนี้ถือว่าหวือหวาไหมคะคุณวรุษครับถือว่าหวือหวามากนะครับปีนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างเป็นปีพิเศษครับที่ราคาทองคำในประเทศเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากแนวโน้มหรือโมเมนตัมของเงินบาทที่มีการอ่อนค่าขึ้นมาด้วยโดยปกติเนี่ยพฤติกรรมของทองคำจะสวนทางกับดอลลาร์ใช่ไหมครับใช่แต่ว่าพอดอลลาร์เขาลง
หรือดอลลาร์อ่อนค่าเงินบาทจะกลับไปแข็ง ค่ะ แม้ว่าทองคำตลาดโลกจะขึ้นแต่บาทแข็งเนี่ยทองในประเทศก็จะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ แต่ปีนี้ค่อนข้างแปลกครับแม้ว่าดอลลาร์จะมีการอ่อนค่าหรือปรับตัวลงบาทก็ไม่ได้แข็งค่าบาทเนี่ยมีแนวโน้มของการอ่อนค่าหรือมีแนวโน้มของการขยับขึ้นดังนั้นเนี่ยบาทที่ยังอ่อนค่าและยังปรับตัวขึ้นเนี่ยเลยเป็นอานิสงส์เชิงบวกกับตัวราคาทองคำในประเทศค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ผลตอบแทนของทองคำในประเทศเนี่ยมากกว่าผลตอบแทนของทองคำต่างประเทศด้วยโดยรวมๆแล้วเนี่ยทองคำต่างประเทศจากต้นปีจนถึงณปัจจุบันเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาแล้วประมาณ 16-17%แต่ว่าทองคำในประเทศเนี่ยขยับขึ้นมาประมาณ 20-21%ก็มาจากภาพหรือโมเมนตัมของเงินบาทที่มีการอ่อนค่าประมาณ 4-5% ค่ะ ครับ หรืออย่างเมื่อวานที่มีข่าวว่าราคาทองคำในประเทศไทยเนี่ยปรับตัวขึ้นลงวันเดียว ครับ 32 ครั้งเนี่ย อันนี้มันเป็นการส่งสัญญาณที่ต้องกังวลอะไรไหมคะหรือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วคะคุณวรุษ ครับเมื่อวานนี้นะครับทองคำตลาดโลกเนี่ยพุ่งทะยานขึ้นทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์หรือ all time high ในขณะที่เราจะเห็นว่าตลาดหลักทรัพย์ปิดตลาดทีเฟกปิดนะครับธนาคารก็หยุดด้วยเนื่องในวันหยุดชดเชยวันจักรีนะครับ ค่ะ ปริมาณการทำธุรกรรมทางการเงินในตลาดหลักทรัพย์ในภาคธนาคารต่างๆเนี่ยมีปริมาณการซื้อขายที่ค่อนข้างเบาบางครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนเลยครับว่าเวลาตลาดเงินหรืออัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเขามีการซื้อขายที่ค่อนข้างเบาบางก็เลยทำให้ค่าเงินของเราเนี่ยมีจังหวะของการเหวี่ยงหรือมีลักษณะของการสวิงตัวในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับทองคำในประเทศเนี่ยก็เลยมีการประกาศปรับเปลี่ยนราคาถึง32ครั้งเมื่อวานนี้นะครับขณะที่ทองคำตลาดโลกเนี่ยพอขึ้นไปall time highหรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ก็เห็นแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาแต่ต้องบอกว่าแรงขายทำกำไรในฝั่งทองคำในตลาดโลกนะครับมีพฤติกรรมในลักษณะคล้ายๆกับเมื่อวานนี้หลายรอบแล้วครับก็คือเวลาเขาขึ้นไปall time highหรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์เนี่ยเขาจะมีแรงขายลงมาแต่ละรอบเนี่ยประมาณ 40-50 เหรียญดอลลาร์ต่อทอยส์ออนพักฐานในลักษณะขึ้นลงนิ่งๆเหมือนกับวันนี้นะครับทองก็จะเริ่มนิ่งๆแล้วเพราะว่าเริ่มมีความผันผวนตั้งแต่เมื่อวานนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยก็ทองตลาดโลกเนี่ยก็เริ่มชะลอการปรับตัวขึ้นแต่ถ้าเขาทรงตัวหรือรักษาระดับเอาไว้ในระดับสูงได้นะครับเรามองว่าถ้าแรงขายเนี่ยไม่เกินกว่าระดับ50เหรียญดอลลาร์ต่อทอยส์ออนโอกาสที่ทองจะไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นต่อก็เกิดขึ้นได้ครับอย่างณตอนนี้เองเนี่ยราคาทองคำก็ถือว่าสูงแล้วนะคะโอกาสที่มันจะไปต่อเนี่ยยังมีอยู่อีกไหมคะครับต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยตลาดซึมซับหรือรับปัจจัยบวกหลายๆปัจจัยเข้าไปแล้วนะครับแต่ถ้าปัจจัยพื้นฐานยังคงซัพพอร์ตหรือสนับสนุนก็คือปัจจัยบวกเดิมๆเนี่ยยังคงทรงตัวไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วมีปัจจัยพื้นฐานซึ่งเป็นข่าวหรือสถานการณ์ต่างๆกลับเข้ามาดันหรือสนับสนุนให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวหรือขยับขึ้นได้นะครับเราก็มองว่ายังมีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นได้นะครับทั้งนี้เนี่ยสิ่งที่จะกลับเข้ามาขับเคลื่อนหรือดันราคาทองคำเนี่ยน่าจะมาจากประเด็นสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศนะครับช่วงวันนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นความตึงเครียดในตะวันออกกลางที่มีสถานการณ์ความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นหลังจากอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสรบกันใช่ไหมครับแต่สถานการณ์เนี่ยเริ่มขยายวงกว้างไปยังอิหร่านแล้วก็ไปยังสหรัฐเองมีการประกาศเฝ้าระวังขั้นสูงสุดเพราะว่ากังวลว่าอิหร่านเนี่ยจะมีการโจมตีอิสราเอลแล้วก็โจมตีสหรัฐด้วยนะครับการประกาศในลักษณะดังกล่าวเนี่ยเป็นสัญญาณเตือนถึงสถานการณ์ความรุนแรงในตะวันออกกลางที่กำลังขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ครับประเด็นเกี่ยวกับรัสเซียกับยูเครนเนี่ยดูเหมือนว่ายืดเยื้อยาวนานมา2 ปีกว่าแล้วนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มเห็นความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเริ่มมีการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำหลักๆหรือว่าจะเป็นโรงไฟฟ้านะครับแต่ล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่ากำลังมีการส่งโดรนบินเข้าใกล้กับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้หลายฝ่ายวิตกกังวลครับว่าถ้ามีการโจมตีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อาจจะเกิดการรั่วไหลของปฏิกรณ์นิวเคลียร์ออกมาได้นะครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยจะสร้างความผันผวนและความวุ่นวายต่อเศรษฐกิจในกลุ่มสหภาพยุโรปและก็เศรษฐกิจโลกค่อนข้างมากเพราะหลายคนจะกังวลว่าถ้าความรุนแรงเนี่ยทวีความรุนแรงหรือขยายวงกว้างไปเป็นสงครามอิงกับสงครามนิวเคลียร์นะครับก็จะทำให้
ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้มากกว่านี้ครับ โอเค เดี๋ยวพักกันเอาไว้ตรงนี้ คู่เดียว อันนี้เป็นเหตุผลองค์ประกอบที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาเกิน 40,000 เรียบร้อย แล้วก็ยังมีโอกาสไปต่อนะ ถ้ายังมีปัจจัยเข้ามาแทรกซ้อน มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ